มากินเอาอันนี้ยังก้อยเสือน้ำตกเสือห้องให้คุณแม่ครัวหมอนท้องไปใส่ละมื้อนี้น้ำตกเสือร้องไห้ยังมาแน่หมดหลายผักกาดกอดสลัดโอ้ยต้องมาสอนมาสดต้องมาสอนมาสดโอ้ยต้องมาสอนมาสดน้ำโอ้ยมาเด้อไม่ได้กินยังเขาไม่ได้กินเขากับยังไม่ได้กินเขากับยังมาตัดเอาว่าจะกินลาบเห็นผักหลายก็เลยกินน้ำตกเสือผักที่ได้มากทำมา10 บาทได้ดิผักกาดเขาผักกาดเขาไม่กินสลัดก้อนในผักกาดเขาเดี๋ยวจะยังมันเบิดบ่ได้เว้าเด้อเต็มปากเต็มปากเต็มคำ